กระทบจากพายุฤดูร้อนเช่นกันทางกำลังพลจิตอาสากองพันฐานราบที่3กรมฐานราบที่8ร่วมกับเจ้าหน้าที่อบจ.หนองบัวลำพูอบต.นานอกส่วนราชการและชาวบ้านในพื้นที่ค่ะเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนนะคะในเขตพื้นที่ตำบลนากอกอำเภอศรีบุญเรืองรวมถึงเก็บเศษซากวัสดุและกิ่งไม้ที่ถูกลมพัดปลิวกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณพร้อมกับเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือและเร่งจัดหาวัสดุอุปกรณ์ซ่อมแซมบ้านเรือนให้ชาวบ้านได้กลับเข้าพักอาศัยโดยเร็วค่ะส่วนที่จังหวัด